ในตอนที่ 6 ของ It's Okay to Not Be Okay เราได้ยินชื่อของคราวน้ำเงินจากนิทานที่โกมุนยองเล่าให้มุนซังแทฟังเพื่อเตือนไม่ให้เขาลงไปในห้องใต้ดินที่มีความลับซ่อนอยู่เช่นเดียวกับปราสาทของคราวน้ำเงินในนิทานแต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่คราวน้ำเงินหรือ Bluebeard ถูกอ้างอิงถึงในหนังหรือนิยายอันที่จริงหลายคนอาจจะเคยเห็น Bluebeard มาแล้วหลายต่อหลายครั้งด้วยซ้ำเพราะนี่คือ Bluebeard นี่ก็ Bluebeard คู่นี้ก็ Bluebeard ชาร์ลส์ ดิกเกนส์เคยเอาไปเขียนเป็นเรื่องสั้นซิลเวีย พลาธเคยแต่งบทกวีถึงแม้แต่ใน The Shining ฉบับนิยายของสตีเฟน คิงแจ็คยังอ่าน Bluebeard ให้ลูกชาย3 ขวบฟังทั้งที่มันมีเนื้อหารุนแรงไม่เหมาะสำหรับเด็กแต่ใครคือ Bluebeard กันแน่คราวน้ำเงินหรือ Bluebeard เป็นเรื่องเล่าเก่าแก่ของฝรั่งเศสที่กลายมาเป็นนิทานในหนังสือชื่อ Histoire ou conte du temps passé ของ Charles Perrault เล่มเดียวกันกับต้นฉบับหนูน้อยหมวกแดงและ Cinderella เวอร์ชันดิสนีย์ที่โด่งดังไปทั่วโลกนิทานเล่าถึงสาวชาวบ้านคนหนึ่งที่ได้แต่งงานกับขุนนางคราวน้ำเงินผู้ร่ำรวยถึงรูปลักษณ์เขาจะแปลกประหลาดและแก่กว่ามากแต่หญิงสาวก็ได้ใช้ชีวิตสุขสบายบนกองเงินกองทองในคฤหาสน์โดยมีข้อจำกัดเพียงอย่างเดียวคือห้ามลงไปในห้องใต้ดินโดยเด็ดขาด Don't use that key. แต่สุดท้ายหญิงสาวก็พ่ายแพ้ต่อความอยากรู้อยากเห็นฝ่าฝืนคำสั่งเปิดประตูต้องห้ามเข้าไปพบกับซากศพเหล่าอดีตภรรยาทั้ง7ของคราวน้ำเงินถูกแขวนไว้ตามผนังในห้องที่นองไปด้วยเลือดเมื่อคราวน้ำเงินกลับมาแล้วจับได้ว่าเธอฝ่าฝืนคำสั่งจึงจะฆ่าทิ้งแต่เคราะห์ดีที่พี่น้องของเธอมาช่วยไว้ทันคราวน้ำเงินเลยถูกฆ่าตายแทนจบเรื่องที่หญิงสาวได้ครองทรัพย์สมบัติทั้งหมดแล้วก็ไปแต่งงานใหม่แบบแฮปปี้เอนดิ้งไม่แปลกถ้าใครหลายคนจะไม่ได้โตมากับนิทานเรื่องนี้เพราะ Bluebeard มีเนื้อหาที่ค่อนข้างจะรุนแรงไม่ได้เปรียบเปรยแบบหมาป่าปลอมเป็นคุณยายหรือเจ้าชายที่แสนดีถูกสาปตรงกันข้ามตัวร้ายในเรื่องเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่าคนด้วยอารมณ์นำซ้ำยังได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงอีกด้วยเชื่อกันว่าต้นกำเนิดเรื่องเล่าของคราวน้ำเงินจอมโหดมาจากคนที่มีตัวตนจริงอยู่2 คนคนแรกคือจิลเดเรขุนนางฝรั่งเศสผู้ร่ำรวยในศตวรรษที่15ที่เคยร่วมรบกับโจนอฟาร์กแต่กลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่หลอกเด็กไปฆ่าแล้วเผาทิ้งกว่า100 ศพส่วนอีกคนคือคอนเนมอร์ เด เคิร์สต์กษัตริย์บริเตนนีในศตวรรษที่5ที่เชื่อคำทำนายว่าตนจะถูกลูกชายโค่นอำนาจเลยพานฆ่าเมียตัวเองทุกคนที่ท้องแล้วแต่งงานใหม่ไปเรื่อยๆในช่วงแรก Bluebeard เป็นเหมือนนิทานสอนหญิงให้อยู่ในโอวาทไม่ขัดคำสั่งหรือสอดรู้สอดเห็นในเรื่องที่ไม่ควรเพราะอาจจะทำให้ตัวเองและคนอื่นเดือดร้อนได้คล้ายๆกับตำนานกล่องแพนโดราหรืออดัมกับอีฟที่ขัดคำสั่งพระเจ้าไปกินผลไม้แห่งปัญญาแต่ต่อมา Bluebeard ก็ถูกนำไปตีความหลากหลายและกลายเป็นแรงบันดาลใจให้นิยายแนวบ้านสยองขวัญหรือฆาตกรซ่อนศพอีกมากมายขณะที่บ้านผีสิงของ Disney World ยังต้องมีป้ายหลุมศพของ Bluebeard ไว้สร้างความขลังบ่อยครั้งที่ Bluebeard มักถูกยกนำไปเปรียบเทียบกับ Beauty and the Beast แต่ในขณะที่เจ้าชายอสูรได้รับความรักจบแบบ Happily Ever After Bluebeard ที่ดาร์กกว่าก็กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของการใช้อำนาจกดขี่ผู้หญิงคดีฆาตกรรมต่อเนื่องอันโด่งดังของฝรั่งเศสสมัยสงครามโลกถึงกับถูกเรียกว่าคดี Bluebeard เพราะคนร้ายฆ่าผู้หญิงที่เขามีความสัมพันธ์ด้วยเป็นนับ10 คนเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ชายที่กักขังหน่วงเหนี่ยวตบตีทำร้ายไปจนถึงฆ่าหญิงคนรักจึงมักถูกโยงเข้าหาตำนาน Bluebeard อยู่เสมอในเรื่องยูซีรีส์เกี่ยวกับสตอกเกอร์ที่จับผู้หญิงมาขังไว้ในห้องใต้ดินก็เคยใช้ชื่อตอนจบซีซั่นว่า Bluebeard's Castle และมีการเปรียบเทียบ Bluebeard เป็นด้านมืดของผู้ชายที่มีอยู่แม้ในตัวเจ้าชายขี่ม้าขาวส่วนหนังเข้าชิงออสการ์ปี 2015 อย่าง Ex Machina ก็มีการนำแรงบันดาลใจจาก Bluebeard มาสร้างตัวละครอย่างเนธันมหาเศรษฐีคราวงามที่ทำการทดลองสร้าง AI อยู่คนเดียวในคฤหาสน์หรูกลางป่าและมีห้องต้องห้ามที่มีซากหุ่น AI ตัวเก่าแขวนไว้แบบเดียวกับ Bluebeard ที่แขวนศพเมียเก่าไว้ในห้องใต้ดินจะแตกต่างกันก็แค่เรื่องนี้ใช้ตัวละครชายถ่ายทอดบทบาทภรรยาใหม่ที่ถูกทดสอบแทนใน It's Okay to Not Be Okay โกมุนยองยกนิทานเรื่องนี้ขึ้นมาใช้เตือนมุนซังแทไม่ให้ล้ำเส้นเข้าไปในส่วนของบ้านที่เก็บความทรงจำในอดีตเอาไว้แน่นอนว่าโกมุนยองไม่ใช่ฆาตกรต่อเนื่องเหมือน Bluebeard และมุนซังแทเองก็ไม่ใช่ภรรยาที่ถูกอำนาจบังคับกดขี่เมื่อถอดเรื่องเพศและอำนาจออกไปจึงเหลือแต่เพียงคำถามง่ายๆที่ว่าในฐานะมนุษย์เราจะจัดการกับความอยากรู้อยากเห็นของตัวเองยังไงให้ไม่ไปทำร้ายคนอื่น